ายตาเมนคนสวยทิสาวริธิสาติดตามละครเข็มซ่อนปลายซึ่งเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของน้องทิสาเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะคะ